เดี๋ยวถ่ายไว้ปลา2 ตัวเรือ2 ลำอัดพร้อมกัน อันนี้เรามาดูนะครับไต่แห่งแหลมงอบครับไต่โทษนะครับไต่อะไรนะครับไต่หน่อยนะครับไต่หน่อยเพราะว่าต้องโปรโมทหน่อยนะฮะ อันนี้โปรโมหน่อยจริง ครับ ๆช้อน โปรโมท โอ้ยมาเป็นพวงเลยครับพี่น้องอีชมตัวช้อนตัวโอ้ยทั้งนั้นเลยครับฝาดตรงล่างนู่นเอาปลามาขึ้นตรงนี้ก็ได้ขึ้นตรงนู้นเปล่ามาทางนี้ก็ได้อันนี้หลายคันมาทางนี้ก็ได้ทางนี้หลายคันเลยนะย้อนหาขึ้นด้วยโอ้โหดูนี่ครับ กระสากตวงสากตวงชมตวง ปลา สากตัวชมตัว สายมันรวมคนหรือที่นี่หมดเลยตัดหมดแล้ว นี่แหละครับ สุดยอดครับปลาสองเอาเราขึ้นมาที่ละตัวละนัดนะ ไม่เป็นไรครับ เอาจับ นี่แหละครับปลาครับไม่ต้องใช้หวิงครับ อันนี้เป็นสูตรตกปลาแบบใหม่ เอาปลาขึ้นไปก่อน จับปลา ดึงขึ้นมา ลูกใหญ่นี่ของเขาแน่นอน เอาสามมือเลยเนี่ย เอาดูโชว์เดี๋ยวเป็นดำทิ้งใครอ่ะ ที่ดำเขาป่ะ